Hello everybody. สวัสดีครับทุกท่าน My name is Dr. Andy Ng. ผู้พูดคือคุณหมอแอนดี้ And I'm going to talk today about say no to snacks. วันนี้อยากจะพูดเรื่องของขบเคี้ยว My father was very strict. I had a tiger dad. คุณพ่อของคุณหมอแอนดี้เป็นคนที่เข้มงวดมาก He taught me never to eat in between meals. คือสอนหมอแอนดี้บอกว่าห้ามกินของระหว่างมื้อ If I disobeyed, he would cane me, but just one time. ถ้าคุณหมอไม่เชื่อก็ถูกลงโทษนะโดยแต่ละครั้งเดียวเท่านั้นเอง And before he caned me, he would talk nicely to me and explain why I must be punished. And he would pray with me, and then he would spank me one time. คือว่าก่อนที่จะถูกลงโทษคุณพ่อของหมอแอนดี้ก็มาและอธิบายเหตุผลว่าทำไมต้องลงโทษแล้วก็มาอธิษฐานก่อนหลังจากนั้นเรียบร้อยทันที But in America, there were two doctors, Dr. Bello and Breslow, who studied 7,000 people near San Francisco for about 10 years. ที่อเมริกามีคุณหมอสองท่านนะคือหมอเบลโลนะกับหมอเบรกสโตนะสองคนที่ได้ศึกษากรณีเรื่องของขบเคี้ยวนี้ 7,000 people 7,000 คน for 10 years. เป็นระยะเวลา10 ปี And he came out with 7 habits. All 7 are equal in importance แล้วก็ for ได้ good health. สรุปออกมาได้7 นิสัยที่ทำให้ว่าสามารถทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพดี Some of them you know, like no smoking. บางสิ่งบางอย่างท่านก็รู้แล้วเช่นห้ามสูบบุหรี่ And not excessive alcohol. The most is 2 drinks at one time. แล้วก็ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์มากเกินไปดื่มมากที่สุดแค่2 แก้ว Here at Mission Hospital Phuket, we advise do not drink alcohol at all. ที่โรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตนี้เราได้แนะนำให้คนไข้ไม่ดื่มสุรา Exercise at least once a week. การออกกำลังกายอย่างน้อยที่สุดครั้งละ1 สัปดาห์ละ1 ครั้ง And have enough sleep, 7 to 9 hours of sleep. แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอคือประมาณสัก 7-9 ชั่วโมง Don't be overweight or underweight. Just be close to your ideal body weight. อย่าให้น้ำหนักมากเกินไปหรือน้อยเกินไปให้น้ำหนักเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ And not just what you eat, but when you eat. Eat a good breakfast most days of the week. Number 6. ข้อที่ 6 คือให้เรากินอาหารเช้าที่ดี And the last one is no in between meal snacks. และข้อสุดท้ายคือห้ามของขบเคี้ยวระหว่างมื้อ If we just eat 3 meals a day and we don't skip meals and we have good digestion, then our food will be digested properly. We have good digestion, we have good health. ถ้าเราทานอาหารวันละ3 มื้อไม่กินของขบเคี้ยวและร่างกายเรามีระบบการย่อยอาหารที่ดี เราสามารถที่จะอยู่ได้แบบมีสุขภาพดีและมีความสุข But if you eat a good breakfast and then 2 hours later you have a snack, and then after lunch you have another snack, the food from breakfast will be in your stomach for 22 hours. ถ้าเราทานอาหารเช้าแล้วระหว่างอาหารเช้าถึงเราทานพวกของขบเคี้ยวอีกขึ้นมาแล้วจากตอนเที่ยงถึงตอนเย็นเราก็ยังทานของขบเคี้ยวอีกร่างกายเราจะมีอาหารที่ให้กับพวกเราย่อยถึง22 ชั่วโมง So we should eat good food and rest 4 or 5 hours, eat the next meal, rest 4 or 5 hours, and eat the last meal. คือเราควรทานอาหารแล้วก็พักผ่อนสักให้ร่างกายเราย่อยอาหารสัก 4-5 ชั่วโมงแล้วค่อยทานใหม่
แล้วร่างกายจะช่วยย่อยอีก 4-5 ชั่วโมง แล้วค่อยดื่มมาค่อยทานอาหารเย็นแบบนี้ ร่างกายเราก็จะสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรง You know, many people can get well over breast cancer but pancreas cancer is very deadly. If you eat all the snacks all the time, your pancreas cannot rest. You might get diabetes, but also might get pancreas cancer. So say no to snacks. รู้ไหมครับคือว่าถ้าเรากินระหว่างมื้อคือกินตลอดเวลาทำให้ตับอ่อนของเราทำงานมากเกินไปเป็นสาเหตุที่เราเป็นเบาหวานเป็นบางทีเป็นถึงเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนนะนั่นควรที่จะหยุดทานของขบเคี้ยว But if you feel hungry and tired and you want something to eat, drink water. Water is the best in between meal snack. หรือว่าถ้าคุณรู้สึกหิวระหว่างมื้อสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำก็คือดื่มน้ำเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราให้ทานอาหารระหว่างมื้อได้ So may you have good health with these 7 simple habits, good breakfast and no snacks. ขอให้ท่านทุกคนนะครับคือว่ามีสุขภาพที่ดีกับข้อบังคับที่7ข้อที่ให้กฎ7ข้อและขอให้ท่านมีความสุขในสุขภาพ You can live 11 extra years. คุณสามารถที่จะอยู่ได้อีก11 ปี Some of those people, 7,000 people, they did everything wrong or they only did 1 or 2 things right. 7,000 คนที่สำรวจนี้นะทำทุกอย่างที่ไม่ดีและเขาทำแค่2 อย่างที่ดี And they live only to 67 years average. 67 years die. แล้วเขาอยู่ได้จนถึง67 ปีนั่นคือโดยประมาณคร่าวๆหลังจากเขาเสียชีวิตแล้ว Those who had 3 or 4 or 5, okay, they had 4 or 5, they have 2 extra good habits, they live 6 extra years. ถ้ามีในพวกนั้นถ้ามีสามารถที่จะทำปฏิบัติอีกเพิ่มอีก2-5 ข้อนะพวกเขาก็สามารถอยู่เพิ่มได้อีกประมาณ6 ปี And those who had 6 or 7 other habits live until 79, another 11 extra years. คนที่สามารถปฏิบัติครบทั้งหมดคือว่า6-7 ข้อนะพวกนี้สามารถอยู่ยืดไปอีกถึง11 ปี So if you only have 2 or 3 of those 7 habits, you add 2 more, live 6 years. You add another 2, you can have 6 or 7 other habits, you will live 11 extra years. นะถ้าคนที่ทำครบคือข้อปฏิบัติให้ครบตาม7 ข้อนี้นะสามารถอยู่ยืดจนถึง11 ปีพิเศษคือยืดอายุขึ้นไปอีกได้11 ปี So I already talked to my translator Pichit and he has 6 other habits. ตอนนี้คือว่าหมอแอนดี้ได้พูดกับผมว่าตอนนี้ผมมีสุขภาพคือผมสามารถปฏิบัติได้6 ข้อ He doesn't smoke. ผมไม่สูบบุหรี่ He doesn't drink alcohol. ผมไม่ดื่มเหล้า He eats breakfast. ผมทานอาหารเช้า He exercises every day. ผมออกกำลังกายทุกวัน He doesn't eat in between meals, no snacks. ผมไม่ดื่มของระหว่างมื้อ He's just 20 kg too heavy. ผมตอนนี้คือน้ำหนักผมเกินไป20 โล He sleeps 9 hours every night. ผมนอนประมาณ9 ชั่วโมงทุกคืน So according to this study, he should live at least until 79 years. คือว่าคือผมควรอยู่ประมาณถึง79 ปี ตอนนี้ผม67 ปี อีก10 ปีตาย So congratulations, Pichit. I have another almost 10 years I'm going to die. No. This is just average in America, okay? So thank you very much. Say no to snacks. ขอบคุณมากครับตอนนี้บอกว่าพูดไม่กับของขบเคี้ยว Thank you. สวัสดีครับ สวัสดีครับ